เลี้ยงแมวแล้วสุขภาพจิตมันดีขึ้นแต่ว่ากระเป๋าสตางค์มันแย่ลงทุกคนมันโอเคไหมค่าใช้จ่ายแมวแต่ละเดือนเนี่ยเยอะมากค่าอาหารแมวค่าทรายแมวค่าขนมแมวเลียไหนจะค่ารักษาพยาบาลแต่ละเดือนด้วยโดยเฉพาะช่วงที่แมวป่วยเนี่ยค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยเผลอๆเนี่ยแพงมากกว่าคนเลยไปโรงพยาบาลทีนึงต้องจ่ายหลายพันเลยนะ